สวัสดีครับน้องๆวันนี้เราก็จะมาพูดกันในวิชาการบัญชีขั้นต้น EP 2นะครับในเรื่องผังบัญชี5หมวดเนาะก็จาก EP ที่แล้วใน EP 1เนี่ยพี่ก็ได้บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะว่า Output นะครับหรือว่าผลลัพธ์ในทางบัญชีการเงินเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะซึ่งตอนแรกที่พี่กะว่าจะพูดงบการเงินก่อนใช่ไหมแต่ว่าพี่เปลี่ยนใจว่าพี่รู้สึกว่าส่วนตัวเนาะถ้าพี่พูดผังบัญชี5หมวดเนี่ยมันจะน่าจะช่วยให้เข้าใจงบการเงินได้ง่ายขึ้นนะครับ อาจจะต่างจากหนังสือส่วนใหญ่สักเล็กน้อยที่อาจจะพูดในงบการเงินก่อนเนาะแล้วค่อยพูดผังบัญชี5หมวดแต่โอเคไม่เป็นไรอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอีกมุมมองหนึ่งของพี่เนาะว่าพี่นำเสนอในส่วนของผังบัญชี5หมวดก่อนเพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆนะครับในการไม่ว่าจะดูงบการเงินหรือว่าการทำโปรเซสต่างๆบันทึกบัญชีทุกกระบวนการเนี่ยเราจะต้องรู้เรื่องของผังบัญชีด้วยนะครับโอเคเอาล่ะซึ่งใน output ทางงบการเงินเนาะในทางบัญชีการเงินเนี่ย มันจะมีรายการเต็มไปหมดเลยถูกไหมครับทีเนี้ยเราต้องมีการจัดหมวดหมู่ประเภทนิดนึงซึ่งหลักการแต่ละประเภทเนี่ยครับเราใช้ผังบัญชี5หมวดเนาะในการจัดหมวดหมู่ซึ่งหมวดหมู่เนี่ยเป็นไปตามนี้เลยซึ่งอันเนี้ยเราห้ามสลับเลขนะครับย้ำเนาะก็คือเลขหมวดต้องเป็นไปตามนี้หมวดหนึ่งก็คือสินทรัพย์ assets นะครับหมวด2คือหนี้สิน liabilities หมวด3คือส่วนของเจ้าของหรือ equity ซึ่งบางคนเขาอาจจะนิยมเรียกสั้นๆว่าทุนเนาะส่วนของเจ้าของ หมวด4ก็คือรายได้ revenue หมวด5คือค่าใช้จ่าย expense นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง3หมวดบนนี้ก่อนเนาะแล้วค่อยพูดถึง2หมวดล่างนะครับเอาล่ะเรียงไปทีละหมวดเลยเนาะต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ละหมวดน่ะเขามีนิยามอะไรบ้างแล้วก็เรื่องของตัวอย่างรายการนะว่าตัวอย่างรายการที่อยู่ในหมวดนี้มีอะไรบ้างแล้วเขามีความเกี่ยวข้องกันยังไงอย่างหมวดแรกนะครับสินทรัพย์เนาะสินทรัพย์เนี่ยตามนิยามเขาคือทรัพยากรเชิงเศรษฐกิจนะครับซึ่ง อยู่ในควบคุมของกิจการเรานะครับโดยเป็นผลจากเหตุการณ์ในอดีตโดยเนี้ยถ้าตามประโยคนิยามเนาะคำว่าทรัพยากรเชิงเศรษฐกิจเนี่ยหมายถึงสิทธินะครับในการที่เราจะเอาไปสร้างประโยชน์ได้เนาะในอนาคตนะครับประโยชน์ทางเศรษฐกิจซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นคีย์เวิร์ดของสินทรัพย์มันต้องสามารถที่จะเอาไปสร้างประโยชน์ได้นะครับแล้วก็อยู่ภายใต้ควบคุมของเราถูกไหมซึ่งสินทรัพย์เนี่ยครับแบ่งหลักเป็น2ประเภทนะครับก็คือสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับอันนี้ก็คือเป็น current assets ตรงนี้ครับจะเป็นสินทรัพย์จำพวกที่เป็นเงินสดและรายการที่เท่าเงินสดนะครับคือ cash and cash equivalent นะครับตรงนี้หรือไม่ก็เป็นพวกอะไรครับสินทรัพย์ที่ถือไว้เพื่อค้านะครับแล้วก็พวกเนี้ยปกติแล้วเขามักจะแปลงเป็นเงินสดได้นะครับภายใน12เดือนหรือไม่ก็ใช้ประโยชน์นะครับอายุการให้ประโยชน์เนี่ยประมาณ12เดือนเนาะไม่เกิน12เดือนไว้ง่าย ไม่ใช่ประมาณขออภัยพี่พูดผิดเล็กน้อยนะครับก็คือตรงเนี้ยปกติแล้วอายุการให้ประโยชน์เขาจะไม่เกิน12เดือนนะครับเนาะตัวอย่างรายการก็แน่นอนแหละอันแรกก็คือ cash นะครับอันที่2ก็คือลูกหนี้การค้าก็คือเวลาเราขายสินค้านะครับแล้วเราไม่เก็บเงินจากลูกค้าตรงนี้ครับก็คือลูกค้าเนี่ยเป็นลูกหนี้ของเราเนาะซึ่งลูกหนี้เนี่ยก็มีหลายแบบเนาะลูกหนี้คือสิทธิ์ในการเรียกร้องถ้าเป็นลูกหนี้การค้าก็เกิดจากการที่เราขายสินค้าแล้วเรายังไม่ได้เก็บเงิน นะครับเราก็มีสิทธิ์ในการที่จะเรียกเก็บเงินจากลูกค้าเนาะอันนี้คือเป็น accounts receivable ซึ่งเรานิยมเขียนย่อๆว่า AR นะครับลูกหนี้ก็มีอื่นเนาะเช่นลูกหนี้เงินกู้ยืมเงี้ยนะครับลูกหนี้เงินให้กู้ยืมเนาะสินค้าคงเหลือคือ inventory นะครับตรงนี้แน่นอนแหละสินค้าคงเหลือเราก็คงถือไว้เพื่อค้าถูกไหมครับวัสดุสิ้นเปลืองภาษาอังกฤษก็ supply นะพวกวัสดุที่เราแบบใช้นะครับในการดำเนินงานถูกไหม พวกนี้มันให้อายุประโยชน์ส่วนมากมันไม่เกิน1ปีอยู่แล้วนะครับเงินลงทุนระยะสั้นก็คือ short term investment ตรงนี้ก็คือโดยปกติเนี่ยถ้าเป็น short term investment แสดงว่าเช่นสมมุติเราไปลงทุนนะครับลงทุนในตราสารทุนตราสารหนี้ต่างๆเหล่านี้เป็นเงินลงทุนซึ่งตรงเนี้ยมันก็ต้องแปลงสภาพกลับมาเป็นเงินสดได้เนาะภายใน12เดือนนะครับภายใน1ปี เพราะการเราไปลงทุนเนี่ยก็แสดงว่าอะไรครับเราคาดหวังผลตอบแทนที่ยังงอกเงยถูกไหมครับเช่นถ้าเราไปลงทุนในตราสารหนี้เราก็คาดหวังที่จะได้ดอกเบี้ยรับถ้าเราไปลงทุนในตราสารทุนเราก็คาดหวังที่จะได้ปันผลรับตรงนี้ยังไม่เข้าใจมากไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่าเป็นเงินที่ลงทุนเพื่อที่จะหวังผลตอบแทนงอกเงยกลับมานะครับขณะที่รายได้ครั้งรับล่ะรายได้ครั้งรับก็คือเป็นรายได้ที่เราให้บริการเข้าไปแล้ว
นะครับแต่ลูกค้ายังไม่ได้จ่ายเงินเราเนาะซึ่งตรงนี้ก็เป็นรายได้ค้างรับนั่นแปลว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้รายได้ในอนาคตถูกไหมครับอันนี้คือเป็น accrue expense ขออภัยครับ accrue revenue เนาะเบลอ accrue ไม่ใช่ expense revenue ขณะที่ค่าใช้จ่ายล่วงหน้าเนี่ยก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ทำไมครับเราจ่ายเข้าไปก่อนโดยที่เรายังไม่ได้รับบริการนะครับอาจจะอย่างเช่นประกันภัยเงี้ยนะครับสมมุติเราจ่ายเข้าไปก่อนถูกไหมโดยที่เขายังไม่ให้บริการอันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายล่วงหน้านะก็คือ prepaid expense ทีนี้ถ้าเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนี่ยครับจะเป็นสินทรัพย์ที่ไม่เข้าเงื่อนไขในสินทรัพย์หมุนเวียนเนาะสินทรัพย์หมุนเวียนก็อย่างที่พี่บอกแล้วทีนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างครับพวกเงินสดและรายการที่เท่าเงินสดเนาะแล้วก็พวกอะไรอีกสินทรัพย์ที่ให้อายุประโยชน์ไม่เกิน1 ปีหรือสินทรัพย์ที่ถือไว้เพื่อค้าเนาะหรือสินทรัพย์ที่ทำไมครับสามารถที่จะแปลงเป็นเงินสดได้ภายใน1 ปีเนาะซึ่งพวกนี้ก็เป็นตัวอย่างทั้งนั้นของสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนคือสินทรัพย์ที่ไม่เข้าเงื่อนไขส่วนมากพวกนี้มักจะเป็นสินทรัพย์ระยะยาวนะครับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนาะก็คือ non current assets หรือบางทีเราอาจจะเรียกว่าสินทรัพย์ถาวรก็ได้นะครับ fixed asset เรียกได้เหมือนกันเนาะพวกนี้มันมักจะเป็นสินทรัพย์ที่ทำไมครับใช้เวลาเกิน1 ปีเนาะในการที่จะแปลงเป็นเงินสดหรือทำไมครับให้ประโยชน์ได้เกิน1 ปีเช่นเงินลงทุนระยะยาวเนาะก็คือ long term investment พวกนี้นะครับอาจจะใช้เวลาไม่ใช่อาจจะต้องใช้เวลาเกิน1 ปีถูกไหมในการที่จะแปลงกลับมาเป็นเงินสดหรืออย่างพวกที่ดินอาคารอุปกรณ์นะครับตรงเนี้ยในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า property สำหรับที่ดินเนาะแล้วก็ plant คือเป็นอาคารและก็อุปกรณ์ equipment ตรงนี้เราก็จะเรียกย่อๆเนาะว่าเราจะเรียกรวมกันย่อๆว่า PPE ก็คือตรงเนี้ยเป็นพวกสินทรัพย์ถาวรที่มีรูปร่างนะครับ PPE ขณะที่ถ้าเป็นอีกประเภทหนึ่งจะเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนนะครับพวกเนี้ยเช่นพวกลิขสิทธิ์สิทธิบัตรพวกเนี้ยส่วนมากเนี่ยเขาจะให้อายุประโยชน์เกิน1 ปีอยู่แล้วพวกนี้เราก็เรียกว่า intangible assets ก็คือมันไม่สามารถที่จะเป็นรูปธรรมถูกไหมครับมันจับต้องไม่ได้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างนะครับของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนาะเป็นตัวอย่างเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นคร่าวๆเนาะของตัวอย่างสินทรัพย์ซึ่งพวกเนี้ยครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนแบบอย่างละเอียดเนาะในขั้นกลาง1นะครับตอนปี1เทอม2เนาะเราจะได้ไปเรียนแต่ละตัวเพราะแต่ละตัวเนี่ยจะมีเป็นบทเลยนะครับบทเงินสดบทลูกหนี้เงี้ยจะเป็นบทหนึ่งเลยนะครับเนาะเพราะมันจะมีเรื่องของวิธีการทางบัญชีอยู่แต่ละตัวแบบลึกๆนะครับโอเคนี่สินทรัพย์เนาะทีนี้หมวด2ครับหนี้สินหนี้สินเนี่ยตามนิยามเขาก็คือภาระผูกพันปัจจุบันนะครับในการที่จะต้องโอนทรัพยากรเชิงเศรษฐกิจให้ซึ่งเป็นผลจากเหตุการณ์ในอดีตซึ่งโดยปกติหนี้สินนะมันมักจะเป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะคือคำว่าภาระผูกพันแปลว่าอะไรครับเราต้องไปใช้คืนเขาถูกไหมซึ่งหนี้สินเนี่ยก็มีการจัดประเภทเหมือนสินทรัพย์เลยก็คือมีหมุนเวียนกับไม่หมุนเวียนนะครับถ้าหนี้สินไม่หมุนถ้าหนี้สินหมุนเวียนเนาะก็คือ current liabilities นะครับหนี้สินหมุนเวียนเนาะ current พวกนี้มักจะเป็นหนี้สินที่ทำไมครับเราต้องชำระภายใน1 ปีถูกไหมคือภายใน12 เดือนเช่นเงินเบิกเกินบัญชี bank overdraft ก็คือในกรณีที่ทำไมครับเราใช้เงินเกินกว่าที่มีอยู่ในบัญชีกระแสรายวันถูกไหมครับก็จะเป็น bank overdraft ก็เป็นหนี้สินไปหรืออย่างเจ้าหนี้การค้าเงี้ยเมื่อกี้นี้เรามีลูกหนี้การค้าใช่ไหมครับนี่เจ้าหนี้การค้าก็คือเราซื้อสินค้าเขาโดยที่ยังไม่ได้จ่ายเงินนะครับก็มีเจ้าหนี้การค้าซึ่งเราต้องไปจ่ายเงินให้เขาภายหลังถูกไหมครับก็คือ account payable accounts payable เนาะอันนี้เราก็นิยมย่อนะครับนิยมเป็นตัวย่อว่า AP แล้วก็อะไรอีกครับพวกเงินกู้ยืมระยะสั้นนะครับก็เป็น short term debt เนาะหรือใช้ว่า borrowing ก็ได้ขอเขียนสั้นๆว่า debt แล้วกัน
ก็เป็นเงินกู้ยืมที่เราไปกู้เข้ามาถูกไหมแล้วเราก็ต้องถ่ายถอนเขาภายใน1 ปีนะครับทีนี้ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเนาะก็คือทำไมครับเรามีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเขาเช่นค่าน้ำค่าไฟแต่เรายังไม่ได้จ่ายถูกไหมครับก็เป็นค่าใช้จ่ายค้างจ่ายซึ่งเรามีภาระผูกพันที่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายให้เขาในอนาคตถูกไหมครับก็เป็น accrue expense ปันผลค้างจ่าย accrue dividend นะซึ่งอันเนี้ยน้องอาจจะงงนะว่าทำไมพี่ถึงแยกปันผลค่าใช้จ่ายออกมาเดี๋ยวไปเฉลยตอนหลังนะว่าทำไมถึงแยกออกมาปันผลค้างจ่ายคือปันผลที่เราต้องจ่ายแต่เรายังไม่ได้จ่ายรายรับล่วงหน้าก็คือทำไมครับเรารับเงินเข้ามาโดยที่เรายังไม่ได้ให้บริการเขาถูกไหมนั่นก็แปลว่าเรามีภาระผูกพันที่ต้องให้บริการเขาในอนาคตใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็น unearned revenue เนาะบางตำราเขาอาจจะใช้คำว่า revenue in advance แต่พี่ขอใช้คำนี้แล้วกัน unearned revenue คือเงินรับมาแล้วแต่เรายังไม่ได้ให้บริการเขาขณะที่หนี้สินไม่หมุนเวียนเนี่ยครับเมื่อกี้ตัวอย่างหนี้สินหมุนเวียนเนาะไม่หมุนเวียนก็คือ non current ถูกไหมพวกนี้ครับจะเป็นหนี้สินที่มีกำหนดไถ่ถอนเนาะเกิน1 ปีนะครับหรือว่าเกิน1 รอบถ้าตามภาษาบัญชีนะเขาเรียกเกิน1 รอบระยะเวลารายงาน non current ก็อย่างเช่นพวกอะไรครับเงินกู้ยืมระยะยาวเนาะก็เป็น long term debt หรือจะเป็นพวกหุ้นกู้หุ้นกู้ก็คือ bonds เนาะนี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับซึ่งหนี้สินเนี่ยเนาะก็คือพูดง่ายว่าภาระผูกพันปัจจุบันในการโอนทรัพยากรทางเศรษฐกิจซึ่งเป็นผลจากเหตุการณ์ในอดีตนะอย่างที่บอกแล้วก็คือเราต้องถ่ายถอนเขาโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นหนี้สินหมุนเวียนเนี่ยเราก็มักจะถ่ายถอนเขาด้วยสินทรัพย์หมุนเวียนเนาะซึ่งพวกเนี้ยเนาะหนี้สินหมุนเวียนหลักการง่ายๆที่บอกแล้วมันมักจะต้องทำไมครับชำระหนี้สินตัวเนี้ยภายใน1 ปีถูกไหมแต่ถ้าไม่หมุนเวียนก็แปลว่ากำหนดชำระมันเกิน1 ปีโอเคเนาะซึ่งหนี้สินเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนอย่างละเอียดเนาะในขั้นกลาง2ตอนปี2เทอม1นะครับทีนี้มาที่หมวดที่3ครับส่วนของเจ้าของอันเนี้ยอ่านนิยามแล้วอาจจะดูเหมือนงงๆเนาะส่วนได้เสียคงเหลือในสินทรัพย์ของกิจการหืมได้เสียคงเหลือคืออย่างไรนะครับซึ่งปีพูดต่อมาครับในเรื่องของสมการบัญชีสมการบัญชีเนี่ยเขาบอกว่าสินทรัพย์ก็คือหมวด1ถูกไหมครับเท่ากับหนี้สินเนาะหมวด2เมื่อกี้นี้บวกกับส่วนของเจ้าของคือหมวด3ที่เรากำลังจะพูดตอนนี้ถามว่าสมการนี้เขามีที่มาอย่างไงนะครับคือหลักการเขามองแบบนี้ครับหลักการเขามาจากหลักการง่ายๆที่ว่าสินทรัพย์เนี่ยครับแหล่งที่มาของสินทรัพย์เนี่ยมาจาก2แหล่งก็คือหนี้สินคือการไปกู้ยืมมากับอีกแหล่งนึงคือแหล่งของส่วนของเจ้าของส่วนของเจ้าของคือไปถึงตัวเราเองนะครับซึ่งถ้าพี่ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยสมมุติว่าเราเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวเนาะง่ายๆสุดสมมุติน้องบอกว่าน้องเงินสดเนี่ยของน้องเนี่ยครับมาลงทุนในกิจการตัวเองเนาะ10,000 บาทแปลว่าสินทรัพย์น้องทั้งหมดมี10,000 บาทถูกไหมครับแต่ปรากฏน้องบอกว่าใน10,000 บาทเนี่ยครับ10,000 บาทตัวเนี้ยมี8,000 บาทที่น้องไปกู้จากธนาคารมาแปลว่า8,000 บาทตัวเนี้ยครับคือหนี้สินถูกไหมครับนั่นก็หมายถึงว่าส่วนของเจ้าของนี่ก็คือ2,000 บาทถูกไหมที่เหลืออยู่เพราะว่าแปลว่าส่วนของน้องที่มาจากตัวน้องจริงๆมี2,000 บาทใช่ไหมครับเพราะอีก8,000มันเป็นหนี้สินซึ่งถ้าเรากลับไปดูที่นิยามเนาะก็คือส่วนได้เสียคงเหลือในสินทรัพย์ของกิจการซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราย้ายข้างสมการเนาะเราจะได้ว่าส่วนของเจ้าของเนี่ยครับก็คือสินทรัพย์ลบหนี้สินถูกไหมครับซึ่งเราจะมักนิยมเรียกแบบเนาะก็คือตรงเนี้ยมักนิยมเรียกว่าสินทรัพย์สุทธิก็คือหมายถึงว่าสินทรัพย์หลังจากที่ทำไมครับสินทรัพย์คงเหลือนั่นแหละหลังจากที่เราทำไมไถ่ถอนหนี้สินหมดแล้วถูกไหมส่วนที่เหลืออันนั้นแหละคือส่วนของเจ้าของนะครับคือส่วนของเราแล้วโอเคไหมครับซึ่งส่วนของเจ้าของเนี่ยถ้าเกิดว่าธุรกิจเราจัดตั้งไม่เหมือนกันเนาะที่พี่กล่าวไปแล้วใน EP ที่1 EP ที่แล้วใช่ไหมครับ
ถ้าเราจัดตั้งไม่เหมือนกันเนี่ยส่วนของเจ้าของจะแตกต่างกันอย่างถ้าเป็นเจ้าของคนเดียวเนี่ยเราจะเรียกส่วนของเจ้าของว่าก็ส่วนของเจ้าของนะครับก็คือ owners equity นะครับส่วนของเจ้าของโดยเนี้ยจะง่ายสุดนะครับก็แค่ว่าอะไรครับสมมุติอย่างที่บอกแล้วเอาทุนมาลงทุนถูกไหมอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่พี่บอกว่าเอาเงินสดมาลงทุน10,000 บาทแต่ปรากฏว่ามันมี10,000 บาทตัวเนี้ยมันไปกู้ยืมมา8,000ใช่ไหมครับแสดงว่าส่วนของเจ้าของจริงๆสมมติเป็นนายเอเนาะนายเอลงทุนโดยสินทรัพย์เอาเงินสดมาลงทุน10,000 บาทปรากฏว่าใน10,000เนี่ย8,000เป็นหนี้สินแสดงว่าทุนนายเอจริงๆมีแค่2,000ถูกไหมครับเนาะซึ่งส่วนเจ้าของเนี่ยถ้าเป็นแบบเจ้าของคนเดียวเนี่ยการที่เขาจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับก็เกิดจากการเพิ่มทุนลดทุนหรือว่ากำไรขาดทุนเนาะอย่างเช่นว่าเขาเพิ่มทุนเนาะโดยการเอาเงินตัวเองมาลงทุนเพิ่มหรือสินทรัพย์อื่นมาลงทุนเพิ่มเนี่ยทุนก็จะเพิ่มหรือเขาถอนไปใช้ส่วนตัวนะครับอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของทุนเนาะกับอีกแบบนึงก็จะเป็นเรื่องของกำไรขาดทุนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่าในระดับต่อไปเนาะอ่าทีนี้ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนเนี่ยครับก็จะเปลี่ยนจากส่วนของเจ้าของเป็นส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับก็คือ partnership equity เนาะซึ่งอันนี้พี่กล่าวไปแล้วใน EP ที่แล้วใช่ไหมครับว่าส่วนของผู้ห้างหุ้นส่วนเนี่ยเกิดจากการที่มีบุคคลกี่คนครับ2 คนขึ้นไปถูกไหมมาดำเนินธุรกิจร่วมกันแล้วก็มีการทำไมครับแบ่งกำไรขาดทุนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบเนี่ยครับก็จะเป็นอะไรครับสมมุติมีนาย A นาย B เนาะก็เป็นทุนของนาย A ทุนของนาย B แล้วก็มีกำไรหรือขาดทุนที่ยังไม่ได้แบ่งเนาะซึ่งอันเนี้ยในซีรีส์นี้เราจะไม่ได้พูดถึงห้างหุ้นส่วนนะครับอันนี้แล้วแต่นะบางสถาบันอาจจะเรียนในขั้นต้นบทสุดท้ายอย่างจุฬาเนี่ยเรียนขั้นต้นบทสุดท้ายแต่พี่ไม่ได้พูดในซีรีส์การบัญชีต้นของเราเนาะที่ตัดทิ้งไปแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบางมหาลัยอื่นอาจจะเรียนบางสถาบันอาจจะเรียนในขั้นกลาง2นี้แล้วแต่นะครับแต่ก็คือเอาเป็นว่าตรงเนี้ยสำหรับธุรกิจห้างหุ้นส่วนเท่านั้นเนาะแต่ตัวที่เราจะมาพูดกันจริงๆเนี่ยนะครับที่พี่บอกไปแล้วก็จะเป็นเรื่องของบริษัทนะครับซึ่งถ้าเป็นบริษัทเนี่ยหมวด equity เนี่ยเราจะเรียกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นเนาะ stockholder equity โดยอันนี้ครับถ้าเป็นของบริษัทเนี่ยส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยจะแบ่งได้หลักๆเนาะ3 องค์ประกอบแต่คงจะไม่ได้ลงดีเทลขนาดนั้นนะครับส่วนแรกเลยก็คือส่วนที่เจ้าของนำมาลงทุนเนาะโดยส่วนเนี้ยครับจะเป็นในเรื่องของหุ้นเนาะที่พี่บอกแล้วก็คืออย่างถ้าเป็นบริษัทนะครับการจะระดมทุนเนี่ยเราทำได้โดยการออกหุ้นนะครับซึ่งหุ้นที่ทุกบริษัทต้องมีเนาะคือหุ้นสามัญเนาะหุ้นสามัญคือ common stock จริงๆอาจจะมีหุ้นอื่นอีกเช่นหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นหุ้นที่อาจจะไม่ต้องมีก็ได้แต่หุ้นสามัญเนี่ยเป็น requirement ว่าทุกบริษัทต้องมีนะครับสมมุติอย่างที่บอกแล้วหุ้นนะครับราคาหุ้นละ5 บาทเนาะเราออกหุ้นไป100,000 หุ้นเนาะในการระดมทุนแล้วเขาชำระค่าหุ้นมาหมดแล้วแสดงว่าตอนนี้เราระดมทุนมาได้จากการที่อะไรครับจากการออกหุ้นเนี่ยเนาะ500,000 บาทถูกไหมครับแต่ถ้าเราออกหุ้นในราคาที่มากกว่าราคาที่ตราไว้เนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นส่วนเกินมูลค่าหุ้นซึ่งน้องเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเนาะในวิชาต่อไปขั้นกลาง2นะครับเนาะกำไรสะสมเนาะก็คือ retain earnings อันนี้เดี๋ยวเราจะเห็นภาพมากขึ้นตอนที่เราพูดในหมวด4หมวด5ซึ่งกำไรสะสมเนี่ยเขาจะมีแบ่งอยู่เนาะว่าจัดสรรแล้วหรือยังไม่จัดสรรแต่ในที่นี้เราสมมุติว่าเอาเป็นไม่จัดสรรทั้งหมดแล้วกันนะครับเพื่อความง่ายเนาะส่วนที่3เนี่ยจะเป็นในเรื่องขององค์ประกอบอื่นของส่วนของผู้ถือหุ้นซึ่งตรงนี้มันจะเป็นในเกี่ยวกับกำไรขาดทุนบริษัทอื่นอันนี้เราจะเรียกย่อๆนะว่า OCI Other Comprehensive Income เนาะกำไรขาดทุนบริษัทอื่นซึ่งตรงเนี้ยให้น้องเมินได้เลยนะครับอิกนอได้เลยนะเพราะตรงเนี้ยรายการหมวดนี้นะครับไม่ใช่หมวดนี้เนาะองค์ประกอบตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปได้เรียนในขั้นกลาง1นะครับตรงนี้เนาะไปเรียนในกลาง1นะครับขณะที่ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยแบบอย่างละเอียดเนาะตรงนี้เนาะไปเรียนในขั้นกลาง2
นะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้พูดตรงเนี้ยละเอียดมากเนาะแต่แค่รู้องค์ประกอบก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้บอกแล้วหนี้สินเนาะว่าหนี้สินเนี่ยไปเรียนในขั้นกลาง2นะแบบละเอียดส่วนสินทรัพย์ก็ไปเรียนในขั้นกลาง1แต่ทีเนี้ยเราจะยังไม่เห็นภาพมากใช่ไหมเพราะว่ามันยังพูดไม่ครบทุกหมวดไงครับตอนนี้เราพูดไปแค่3หมวดถูกไหมครับมันยังเหลือหมวด4หมวด5อีกซึ่งหมวด4หมวด5เนี่ยเป็นเรื่องรายได้ค่าใช้จ่ายเนาะทำไมพี่ถึงแยกเดี๋ยวจะมาเฉลยทีหลังว่าทำไมถึงแยกอะรายได้เนาะตามนิยามของเขาก็คือการเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์หรือการลดลงของหนี้สินอันทำให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้นและจริงๆแล้วเนี่ยถือยังเขียนไม่ครบเนาะโดยเนี้ยไม่รวมถึง เงินทุนนะครับที่ได้เนาะจากผู้ถือสิทธิ์เรียกร้องของกิจการจากผู้ถือสิทธิ์เรียกร้องส่วนของเจ้าของถ้าเขียนเต็มตรงรายได้เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอยกสมการบัญชีเมื่อกี้นี้กลับมาก่อนนะครับสมมติเอาเป็นเจ้าของคนเดียวเนาะสมมติพี่บอกว่าทำไมครับเราให้บริการเนาะแล้วได้รายได้มาสมมติพี่บอกว่าให้บริการแล้วมีรายได้ค่าบริการ10,000 บาทแสดงว่าสินทรัพย์เพิ่มขึ้น10,000 บาทถูกไหมครับตรงเนี้ยเพิ่มขึ้น10,000 การที่สมการบัญชีจะดุลได้เนี่ยถ้าข้างซ้ายเพิ่มขึ้น10,000 บาทข้างขวาต้องเพิ่มขึ้น10,000 บาทด้วยถูกไหมครับแต่ทีนี้ถามหน่อยว่าสินทรัพย์เนี่ยเราบอกแล้วนะว่าแหล่งที่มาเนี่ยมันมาจาก2แหล่งก็คือทำไมครับมาจากหนี้สินกับส่วนของเจ้าของถูกไหมซึ่งพี่ถามหน่อยว่าการที่เราให้บริการเขาเนี่ยครับเรามีหนี้สินบุกหนี้สินหรือเปล่าครับไม่มีถูกไหมครับเพราะเราไม่ได้มีภาระผูกพันอะไรใช่ไหมครับแสดงว่า10,000 บาทตรงนี้ครับถือว่ามาจากส่วนของเจ้าของถูกไหมนั่นก็แปลว่าตรงนี้ส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้น แล้วตรงนี้เป็นส่วนเจ้าของอย่างไรนะครับนั่นก็แปลว่าตรงเนี้ยมันเข้านิยามไหมเอ่ยนิยามบอกว่าอะไรครับรายได้คือการเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์หรือการลดลงของหนี้สินนั่นก็แปลว่าตรงนี้มันอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือทั้งคู่ก็ได้เนาะการเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์หรือการลดลงของหนี้สินอันเป็นผลทำให้ส่วนเจ้าของเนี่ยเพิ่มขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่สมมุติว่าเนาะสมมติที่บอกว่าเรามีรถยนต์เนาะรถยนต์ราคา1,000,000 บาทเราขายไปในราคา1,000,000 บาทนะครับขายไปได้เงินสดมา1,000,000 บาทแสดงว่าตรงเนี้ยทำไมครับ เราได้เงินสดมา1,000,000 บาทถูกไหมครับแต่เราเสียรถยนต์ไปในราคา1,000,000 บาทถูกไหมครับเพราะรถยนต์เราบอกว่าราคา1,000,000 บาทแสดงว่าตรงเนี้ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับเพราะสินทรัพย์มันเท่าเดิมเนาะข้างขวาก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเพราะเขาไม่เกี่ยวอยู่แล้วหรือถ้าพี่บอกว่าพี่ไปกู้ยืมเงินมานะครับ10,000 บาทอันนี้สินทรัพย์เพิ่ม10,000 บาทถูกไหมครับ แต่ทำไมครับตรงเนี้ยกู้ยืมเงินมามันมาจากหนี้สินถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยหนี้สินก็เพิ่มขึ้น10,000 บาทเห็นไหมครับว่าไม่เกี่ยวอะไรกับส่วนของเจ้าของเนาะเพราะว่า10,000 บาทตรงเนี้ยเราไม่ได้มาจากส่วนของเจ้าของตรงเนี้ยน้องพอจะเก็ตภาพแล้วใช่ไหมครับว่าหนี้สินกับส่วนของเจ้าของเนาะมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับแล้วตัวรายได้เนี่ยเนาะต้องต้องดูดีๆนะครับว่ารายการนั้นทำให้เราเกิดรายได้หรือไม่เนาะอย่างเช่นอันเนี้ยอันแรกที่พี่บอกแล้วอันเนี้ยเราให้บริการเขาถูกไหมครับแล้วเราได้เงินสดมาเนาะ ตรงเนี้ยก็คือสินทรัพย์เราเพิ่มขึ้น10,000 บาทเนาะเพราะเราได้เงินสด10,000 บาทขณะที่อย่างที่พี่ถามแล้วสินทรัพย์เราเพิ่มขึ้นตรงเนี้ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นจากหนี้สินใช่ไหมครับนั่นก็แปลว่ามันต้องไปเพิ่มที่อะไรครับเพิ่มที่ส่วนของเจ้าของถูกไหมครับซึ่งส่วนของเจ้าของเนี่ยพี่บอกไว้แล้วเนาะถ้าสมมุติเป็นกิจการคนเดียวเนาะพี่บอกแล้วว่าส่วนของเจ้าของเนี่ยครับมันการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรครับการเพิ่มทุนลดทุนหรือกำไรขาดทุนถูกไหมครับซึ่งการที่มีกำไรก็แปลว่าตรงเนี้ย ส่วนเจ้าของเขาก็จะมีมากขึ้นนั่นเองถูกไหมหรือถ้าเป็นบริษัทล่ะตรงนี้ก็แปลว่ารายได้เพิ่มขึ้น10,000 บาทไหมครับตรงรายได้เนี่ยก็จะไปเพิ่มที่อะไรครับเพิ่มที่กำไรสะสมของเขาถูกไหมครับนั่นก็แปลว่าไอ้ตัวส่วนของผู้ถือหุ้นก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองโอเคนะครับขณะที่พี่บอกแล้วสมมุติว่าอีกรายการหนึ่งบอกว่าอะไรครับรถยนต์ราคา1,000,000 บาทเนาะเราซื้อมา1,000,000 บาทแล้วก็ขายทันที1,000,000 บาทสมมุติเนาะง่ายๆแปลว่ารายการเนี้ยสินทรัพย์ตัวหนึ่งเพิ่มขึ้น1,000,000อีกตัวหนึ่งลดลง1,000,000อันนี้ไม่เกี่ยวไหมครับก็คือพูดง่ายๆมันไม่ได้มีรายได้อะไร เนาะขณะที่สินทรัพย์เพิ่มขึ้นอันนี้อีกรายการหนึ่งสมมติที่บอกว่าพี่ไปกู้ยืมเงินมาใช่ไหมเมื่อกี้นี้ครับพี่กู้ยืมเงินมา10,000 บาทแสดงว่าเงินสดพี่เพิ่มขึ้น10,000ถูกไหมครับแต่
เงินสดตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยสินทรัพย์เพิ่มขึ้นซึ่งสินทรัพย์ตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยครับมันไม่ได้มาจากส่วนของเจ้าของถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นหนี้สินที่เพิ่มขึ้นเนาะเพราะมันมาจากหนี้สินเป็นภาระผูกพันที่ต้องชำระเขาคืนในอนาคตโอเคไหมครับแต่อย่างรถยนต์เมื่อกี้เดี๋ยวพี่เขียนกลับก่อนแล้วเดี๋ยวน้องจะงงอันนี้ก็คือหมายถึงอะไรนะให้บริการแล้วได้เงินเดี๋ยวน้องงงว่าเครื่องหมายตรงนี้หมายถึงรายการอะไรครับซึ่งถามหน่อยว่าถ้าเกิดว่าให้บริการแล้วยังไม่ได้เงินเนี่ยไอการเปลี่ยนแปลงตัวนี้สัญลักษณ์ตัวนี้จะเหมือนเดิมไหมครับเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าพี่บอกไว้แล้วว่าถ้าเราให้บริการแล้วเรายังไม่ได้เงินเนี่ยเราก็มีอะไรขึ้นมาแทนครับเราก็ต้องมีสิทธิในการที่จะเรียกร้องเขาในอนาคตถูกไหมครับซึ่งถ้าเรากลับไปดูที่ตรงนี้เนาะสินทรัพย์เนี่ยสิทธิที่เราจะเรียกร้องเขาในอนาคตเนี่ยนะครับโดยการให้บริการแล้วเรายังไม่ได้เงินจากเขาเนี่ยคือตัวไหนครับรายได้ครั้งรับถูกไหมครับนั่นก็แปลว่าสินทรัพย์เราก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันเนาะโอเคตรงนี้เคลียร์นะครับอันนี้คือให้บริการแล้วได้เงินเนาะขณะที่10,000 บาทขณะที่รายการที่2นี่ก็คือขายรถยนต์1 ล้านบาทโดยตัวเนี้ยขายโดยไม่มีกำไรขาดทุนนะครับขณะที่รายการที่3เนี่ยเป็นการกู้ยืมเงินเนาะที่พี่บอกทีนี้อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะครับย้ำเนาะอันนี้แค่ตัวอย่างเฉยกู้ยืมเงิน10,000 บาทเนาะแต่อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าขายรถยนต์1 ล้านบาทเนี่ยครับเนื่องจากว่าเราขายเนี่ยมันไม่มีกำไรขาดทุนเลยถูกไหมครับเพราะว่ารถยนต์เนี่ยราคาณตอนนั้น1 ล้านบาทใช้พี่ใช้คำศัพท์ง่ายๆกันเพราะว่าจริงๆมันจะมีดีเทลอีกเนาะแต่ว่าตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันสมมุติว่ารถยนต์เนี่ยอย่างที่พี่บอกแล้วราคาณตอนนั้นคือ1 ล้านบาทเนาะแล้วขาย1 ล้านบาทซึ่งก็แปลว่าขายแบบเนี้ยมันไม่มีกำไรขาดทุนถูกไหมครับถ้าเป็นกรณีนี้รายได้ไม่เกิดนะครับแต่ในขณะที่อีกแบบหนึ่งพี่บอกว่าขายรถยนต์เหมือนกันแต่ตอนเนี้ยพี่บอกเปลี่ยนใหม่ว่าราคามูลค่าณตอนนั้นเนี่ยมัน900,000แต่พี่ขาย1 ล้านเหมือนเดิมนะครับ1M บาทเนาะโดยที่ตัวเนี้ยย้ำว่าใน1 ล้านบาทเนี่ยได้กำไร100,000ซึ่งต่างจากอันบนเมื่อกี้นี้นะครับถ้าเป็นลักษณะเนี้ยครับสินทรัพย์เราเนาะคือได้เงินสดเพิ่มขึ้นมา1 ล้านบาท1 ล้านบาทนี่คือเป็นเงินสดที่เพิ่มขึ้นถูกไหมครับขณะที่ทำไมครับตัวรถยนต์เนี่ยคือสินทรัพย์เนาะอีกตัวหนึ่งลดลงไป900,000 บาทแสดงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสินทรัพย์เราเพิ่มขึ้น100,000 บาทถูกไหมครับเพราะตัวหนึ่งเพิ่มขึ้น1 ล้านตัวนึงลดลง900,000แปลว่าสุดท้ายเราเพิ่มขึ้น100,000ซึ่ง100,000ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้ครับถามว่าสินทรัพย์เพิ่มขึ้น100,000เนี่ยมันมาจากหนี้สินหรือเปล่าครับเปล่าถูกไหมครับก็แปลว่าตรงนี้ครับก็ไปโผล่ที่อะไรครับแปลว่าตรงนี้มันเป็นการเพิ่มของอะไรเองส่วนเจ้าของถูกไหมเพราะตรงนี้มันก็ตรงนิยามเลยคือตรงนี้มันเป็นกำไรถูกไหมครับเพราะเรามีกำไร100,000ซึ่งกำไรเนี่ยก็เลยไปทำไมครับก็ตรงคอนเซ็ปต์เป๊ะก็คือเป็นการเพิ่มของสินทรัพย์เนาะอันทำให้ส่วนเจ้าของเนี่ยก็เลยเพิ่มขึ้นโอเคไหมครับแต่อย่างตัวอย่างในเรื่องของการลดลงของหนี้สินเนี่ยอันทำให้ส่วนเจ้าของเพิ่มขึ้นเนี่ยอันเนี้ยพี่นึกไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนาะพี่นึกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ก็คือตรงเนี้ยอ่ะถ้าจะตัวอย่างจริงเนาะสมมุติว่าไม่เอาดีกว่าตรงนั้นเดี๋ยวน้องค่อยไปเรียนในขั้นการสอนเพราะเดี๋ยวพูดไปแล้วยิ่งงงนะครับตรงนั้นเพราะจริงๆตัวอย่างมันมีอยู่เนาะแต่ว่าบางทีตัวอย่างนั้นรายการนั้นอาจจะเป็นรายการที่เอออธิบายไปแล้วอาจจะไม่ยิ่งงงกว่าเดิมนะครับแต่อย่างการลดลงหนี้สินอย่างเงี้ยครับถามว่าถ้าสมมติทำไมเรายกตัวอย่างก็ได้ไหนๆก็มาแล้วสมมุติว่าเรามีหนี้สินเขาโดยการสมมุติเราจ่ายเงินให้เจ้าหนี้การค้าเงี้ยสมมุติเนาะจ่ายเงินให้เจ้าหนี้การค้าก็คือ AP ถูกไหมเราเป็นหนี้เจ้าหนี้การค้าอยู่10,000 บาทแล้วก็จ่าย10,000 บาทท้วนๆถ้าแบบนี้ครับหนี้สินลดลงถูกไหมครับลดลง10,000 บาทแต่ประเด็นคืออะไรครับสินทรัพย์เราก็ลดลง10,000 บาทเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นรายการนี้ equity ก็เลยไม่เปลี่ยนนะครับ
ส่วนเจ้าของก็ไม่เปลี่ยนไหมครับเพราะว่า10,000กับ10,000เนี่ยลดลงเนี่ย2ข้างเนี่ยมันดูลพอดีใช่ไหมครับมันดุลพอดีก็เลยเราก็เลยไม่ได้ทำอะไรเนาะแต่อะไรไหนๆก็ไหนพูดเลยแล้วกันบางกรณีเช่นเราเป็นหนี้เขาอยู่นะครับสมมุติเป็นหนี้เขาอยู่1 ล้านบาทแล้วปรากฏว่าเราไปขอเจรจาเขาแล้วขอช่วยปรับลดให้หน่อยนะครับปรากฏว่าเขายอมนะว่าให้เราสมมุติว่าตอนนี้เราแบบมีปัญหาทางการเงินเนาะสมมุติไปขอเจรจาเขาปรับลดหนี้ให้เราได้ไหมจาก1 ล้านเนี่ยขอเป็นจ่ายคืนแค่900,000ได้ไหมเขาบอกว่าได้โอเคนั่นแปลว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยครับหนี้สินเราจะลดลงถูกไหมลดลง100,000 บาทเพราะว่าเราไปเจรจาขอให้เขาลดหนี้ให้เรานะครับอ่าจะถามว่าสินทรัพย์เราลดลง100,000 บาทด้วยไหมครับไม่ถูกไหมครับเราลดลงแค่หนี้สินเนาะเพราะว่าภาระผูกพันที่เราต้องจ่ายให้เขาเนี่ยมันลดลงไป100,000 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยครับก็คือส่วนเจ้าของเลยเพิ่มขึ้นเนาะ100,000ซึ่งไอเหตุการณ์ที่พี่พูดเมื่อกี้เนี่ยครับเขาเรียกว่าการปรับโครงสร้างหนี้ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวน้องได้ไปเรียนในขั้นกลาง2นะครับแต่นี่แค่ตัวอย่างเฉยนะว่าตัวอย่างแบบนี้โอเคนะครับพี่ว่าน้องน่าจะพอเก็ตรายได้แล้วทีนี้ไอประโยคสุดท้ายที่พี่เขียนไว้ครับว่าไม่รวมถึงเงินทุนจากผู้ถือสิทธิเรียกร้องเจ้าของกิจการเนี่ยตรงเนี้ยไม่รวมถึงเงินทุนจากผู้ถือสิทธิเรียกร้องของเจ้าของกิจการส่วนของเจ้าของเขียนได้เต็มๆไปจะได้ไม่งงตรงเนี้ยอาจจะอ่านแล้วมันมันคืออะไรนะตรงเนี้ยครับหลักการง่ายๆก็คือไม่รวมถึงเงินทุนที่ได้จากการออกหุ้นนั่นเองว่าง่ายในกรณีที่เป็นบริษัทเนาะเช่นที่พี่บอกแล้วสมมุติว่านายเอเอาเงินของเรมาลงทุนเงี้ยครับสินทรัพย์เพิ่มขึ้นถูกไหมทุนเพิ่มขึ้นแต่ตรงเนี้ยไม่ถือเป็นรายได้ถูกไหมครับเพราะมันไม่ใช่รายได้เพราะว่านายเอเอาทุนของตัวเองมาลงทุนเนี่ยอันนี้ไม่ถือเป็นรายได้นะครับคือสินทรัพย์เพิ่มขึ้นจริงทุนเพิ่มขึ้นจริงแต่ตรงเนี้ยไม่นับเป็นรายได้นะครับคือเราไม่รับรู้เป็นรายได้ขณะที่อีกแบบหนึ่งถ้าเป็นบริษัทเนาะถ้าเป็นบริษัทก็คืออะไรครับออกหุ้นเพิ่มทุนเนาะได้เงินสดเพิ่มขึ้นหุ้นสามัญเพิ่มขึ้นแต่อย่างเงี้ยเราไม่ถือเป็นรายได้นะครับโอเคเนาะ ทีนี้อีกหมวดสุดท้ายครับคือเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาจะด้านตรงข้ามกันนะครับก็จะเป็นการเพิ่มขึ้นของหนี้สินหรือการลดลงของสินทรัพย์นะครับอันทำให้ส่วนเจ้าของลดลงซึ่งอันเนี้ยพี่ก็เขียนยังไม่ครบอีกเช่นกันเนาะเพราะจริงๆแล้วเขาต้องเขียนตรงนี้ด้วยแต่ว่ามันอย่างที่บอกแล้วเขาจะเขียนค่อนข้างจะกลับด้านกันนะครับไม่รวมถึงอ่ะที่เขียนแบบง่ายๆว่าคำศัพท์ง่ายๆไม่รวมถึงการจ่ายให้ผู้ถือสิทธิเรียกร้องของส่วนเจ้าของอ่ะเมื่อกี้นี้เราทำรายได้ไปแล้วถูกไหมครับทีนี้เราไปฝั่งดูของฝั่งของค่าใช้จ่ายบ้าง อ่ะสมมุติเราจ่ายค่าน้ำเนาะอันนี้ไม่ต้องคิดตัวเลขเลยขี้เกียจคิดนะครับจ่ายค่าน้ำสมมติจ่ายเป็นอะไรก็ได้นะครับเพราะไม่ว่าเราจะจ่ายเป็นสมมติเราจ่ายเป็นเงินสดสมมติสมมติเราจ่ายเงินสดเนาะแปลว่าสินทรัพย์เราลดลงถูกไหมครับแล้วฝั่งขวาเนี่ยครับตัวไหนที่ในเมื่อฝั่งซ้ายเนาะสุดที่ยอดมันลดลงฝั่งขวาเนี่ยก็ต้องมีตัวที่ลดลงเช่นกันถามว่านี่สินเราลดลงไหมครับจ่ายค่าน้ำไม่มีอะไรลดลงถูกไหมครับสมมติพี่บอกว่าจ่ายเป็นเงินสดจะได้เขียนให้ชัดเจนจ่ายค่าน้ำเป็นเงินสด แสดงว่าสินทรัพย์ลดลงถูกไหมสินทรัพย์คือเงินสดด้วยลดลงแต่ฝั่งขวาเนี่ยอะไรจะให้ลดลงดีหนี้สินลดลงไหมก็ไม่นะครับก็แปลว่าตัวที่ลดลงต้องเป็นอะไรครับส่วนของเจ้าของถูกไหมครับเพราะว่าตรงนี้ก็ถือเป็นอะไรครับแสดงว่าตรงนี้เข้านิยามเลยถูกไหมครับเพราะตรงนี้เขาบอกว่าอะไรครับนิยามของค่าใช้จ่ายเนาะการเพิ่มขึ้นของหนี้สินหรือการลดลงสินทรัพย์อันทำให้ส่วนของเจ้าของลดลงนะครับถูกไหมซึ่งในเคสเนี้ยก็เป็นการลดลงสินทรัพย์อันทำให้ส่วนของเจ้าของลดลงก็ตรงตามคอนเซ็ปต์เป๊ะๆนะครับ แต่ที่พี่บอกว่าจ่ายค่าน้ำเป็นอะไรอีกสมมติพี่บอกว่ายังไม่จ่ายค่าน้ำเนาะก็คือเป็นค้างจ่ายถูกไหมครับยังไม่จ่ายค่าน้ำถ้าเรายังไม่จ่ายค่าน้ำเนี่ยโดยที่เราเป็นค้างจ่ายเนาะสินทรัพย์เราเปลี่ยนแปลงไหมครับไม่เปลี่ยนถูกไหมครับเพราะเรายังไม่ได้จ่ายเขาสินทรัพย์เราเรียงเหมือนเดิมแต่เรามีภาระผูกพันที่ต้องจ่ายค่าน้ำเขาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าหนี้สินเราเพิ่มถูกไหมครับ
ทีนี้ในเมื่อฝั่งซ้ายเราไม่เปลี่ยนเนี่ยครับสินทรัพย์ไม่เปลี่ยนเนาะแปลว่าฝั่งขวาเนี่ยมันก็ต้องไม่เปลี่ยนด้วยแต่เผอิญว่าฝั่งขวาเนี่ยตัวหนึ่งมันเพิ่มไปแล้วแปลว่าอีกตัวหนึ่งมันก็ต้องลดถูกไหมครับลดในปริมาณที่เท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นสมการก็จะดูลพอดีโอเคไหมครับอันนี้น้องตามทันเนาะขณะที่สมมุติถ้าเกิดพี่บอกว่ารายการเนี้ยเราซื้อรถเป็นอะไรก็ได้เป็นเงินสดเป็นอะไรก็ได้นะครับสมมติที่บอกซื้อรถเป็นเงินสดแล้วกันนะแสดงว่าสินทรัพย์ตัวหนึ่งเพิ่มถูกไหมครับก็คือได้รถยนต์มาแต่อย่าลืมว่าเงินสดน่ะก็ลดลงเช่นกันเนาะในปริมาณที่เท่ากันนั่นก็แปลว่าสินทรัพย์รวมของพี่ไม่เปลี่ยนถูกไหมครับพอข้างซ้ายไม่เปลี่ยนปุ๊บข้างขวาก็ไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนนั่นก็แปลว่ารายการเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นถูกไหมครับขณะที่ถ้าซื้อรถยนต์เป็นถ้าสมมติซื้อรถโดยที่ทำไมครับยังไม่จ่ายเงินเนาะซื้อรถโดยที่ยังไม่จ่ายก็ได้รถยนต์มาถูกไหมครับรถยนต์สินทรัพย์เพิ่มขึ้นแต่หนี้สินน่ะก็เพิ่มขึ้นเช่นกันเพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้มันเท่ากันสองขั้นถูกไหมเพราะว่าข้างซ้ายเพิ่มขึ้นข้างขวาก็ต้องเพิ่มขึ้นในปริมาณที่เท่ากันถูกไหมครับเพราะเรามีภาระผูกพันที่ต้องจ่ายเขาในอนาคตอ่า ทีเนี้ยประโยคสุดท้ายที่พี่บอกนะครับว่าไม่รวมถึงการจ่ายให้ผู้ถือสิทธิเรียกร้องของเจ้าของกิจการเนี่ยอันนี้ความหมายคือหมายถึงว่าไม่รวมการจ่ายให้กับส่วนของผู้ถือหุ้นเนาะหรือส่วนของเจ้าของอืมซึ่งตรงเนี้ยครับจำได้ไหมที่พี่บอกไปเมื่อกี้นี้ว่าทำไมเนาะทำไมตรงเนี้ยครับสังเกตเนาะพี่ถึงแยกตัวค่าใช้จ่ายค้างจ่ายกับปันผลค้างจ่ายออกมาคือค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเนี่ยครับตัวอย่างเนาะตัวอย่างเช่น คือค่าจ่ายค้างจ่ายทั้งหลายแหละค่าน้ำค้างจ่ายนะครับค่าไฟค้างจ่ายดอกเบี้ยค้างจ่ายดอกเบี้ยค้างจ่ายเกิดจากอะไรครับดอกเบี้ยค้างจ่ายจะเกิดจากการที่เราไปกู้ยืมเงินเนาะคือพูดง่ายๆว่าการที่เราออกหนี้สินไปเนี่ยครับเนาะเช่นออกตราสารต่างๆไปเนี่ยเราก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเขาก็คือจ่ายดอกเบี้ยจ่ายให้กับเจ้าหนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันการที่เราออกพวกหุ้นสามัญหุ้นบริษัทเนี่ยออกหุ้นเขาเรียกว่าหุ้นทุนไปเนี่ยนะครับเรามีภาระผูกพันที่ต้องจ่ายเขาเนี่ยก็คือเงินปันผล ซึ่งเงินปันผลเนี่ยครับจะเป็นการจ่ายให้กับส่วนเจ้าของใช่ไหมครับตรงนี้ครับเงินปันผลจ่ายไม่ถือเป็นค่าใช้จ่ายนะครับย้ำนะครับว่าเงินปันผลจ่ายไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเงินปันผลจ่ายถือเป็นการจัดสรรกำไรสะสมเนาะซึ่งเดี๋ยวน้องจะได้ประเด็นในละเอียดขึ้นในขั้นกลาง2นะครับแต่ตอนนี้เอาง่ายๆแค่น้องทราบว่าปันผลจ่ายไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเพราะว่าเป็นการจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นย้ำนะครับ จำพวกอะไรเอ่ยดอกเบี้ยจ่ายเงี้ยดอกเบี้ยจ่ายเราเป็นการจ่ายให้กับเจ้าหนี้ถูกไหมครับถ้าจ่ายให้กับเจ้าหนี้อันนั้นถือเป็นค่าใช้จ่ายแต่ถ้าจ่ายให้กับหมวด3ก็คือผู้ถือหุ้นนะครับหรือส่วนของเจ้าของเนี่ยซึ่งเราเรียกเป็นปันผลจ่ายเนาะถ้าเป็นลักษณะนี้จะไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นปันผลจ่ายไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเนาะอันนี้พี่ย้ำแบบสุดๆเลยปันผลจ่ายไม่ใช่ค่าใช้จ่ายอ่ะ อันนี้ไปเรียนในขั้นกลาง2แบบลึกขึ้นนะครับเนาะทีเนี้ยขอเสริมนิดนึงการจัดประเภทเนาะเมื่อกี้นี้เราพูดถึงแต่ว่าเราต้องการจะให้รู้นะว่าเฮ้ยอะไรเป็นรายได้อะไรเป็นค่าใช้จ่ายนะครับให้ดูซิว่าแต่รายการเนี่ยที่พี่ยกพวกเนี้ยครับพวกเนี้ยล้วนเป็นรายการที่เขาเรียกว่าอะไรครับรายการค้าถูกไหมรายการค้าคือรายการอะไรเอ่ยตรงเนี้ยครับเป็นรายการค้าคือรายการที่ทำให้สมการบัญชีมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนั่นก็แปลว่าตัวใดตัวหนึ่งใน3ตัวนี้มันต้องมีการเปลี่ยนนะครับ ขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่รายได้เนี่ยนะครับถ้าเราแบ่งเนาะอาจจะแบ่งเป็นรายได้หลักกับรายได้อื่นๆเนาะรายได้หลักเนี่ยก็คือตัว direct income นะครับหรือ direct revenue นั่นแหละอันนี้ก็ที่พี่พูดไปแล้วครั้งที่แล้วถูกไหมครับอันนี้มันจะขึ้นอยู่กับรูปแบบการดำเนินงานของธุรกิจแล้วว่าธุรกิจเนี่ยเห็นไหมที่พี่เคยพูดไปแล้วใน EP ที่แล้วว่ารายได้หลักมาจากอะไร
นะครับรายได้หลักก็จะพวกอะไรบ้างครับสมมุติเราเป็นธุรกิจให้บริการเนาะรายได้หลักของเราก็ต้องเป็นรายได้ค่าบริการนะครับถ้าเป็นธุรกิจซื้อขายสินค้าหรือว่าธุรกิจผลิตสินค้าเนี่ยรายได้หลักก็ต้องเป็นอะไรครับรายได้ค่าขายถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบของธุรกิจเราแล้วว่าเราธุรกิจเราเนี่ยเราเป็นธุรกิจประเภทไหนแล้วมีรายได้หลักมาจากอะไรนะครับก็เป็นรายได้ค่าขายหรือรายได้ค่าบริการเนาะนี่แล้วแต่ขณะที่รายได้เนี่ยอีกแบบหนึ่งคือรายได้อื่นๆนะครับอันนี้มันจะไม่ใช่รายได้หลักเนาะรายได้อื่นเนี่ยเราจะเรียกว่า other income หรือบางที่เขาจะเรียกคำว่า miscellaneous income เนาะก็คือรายได้เบ็ดเตล็ดพี่ให้เอาไว้เผื่อน้องจะไปเสิร์ชเพิ่ม miscellaneous income ตรงนี้เป็นรายได้ที่ไม่ใช่เกิดจากการดำเนินงานเช่นสมมุติอย่างที่พี่บอกพี่เนาะรถยนต์ที่บอกไปว่าเราขายรถยนต์แล้วมีกำไรมันจะมีกำไรจากการขายรถยนต์ตรงนั้นนะครับเป็นรายได้อื่นถูกไหมเป็นรายได้ที่ไม่เกี่ยวกับรายได้หลักของกิจการอันนี้พี่ขออนุญาตลบสแลชออกนะเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะสับสนนะว่ามันตัวเดียวกันจริงๆคนละตัวกันอุ้ยพี่เขียนเป็นตัวเดียวกันเฉยเลยนะครับรายได้อันนี้เนาะรายได้หลักก็คือรายได้ค่าบริการหรือไม่ก็รายได้ค่าขายแล้วแต่รูปแบบธุรกิจของเราเนาะส่วนรายได้อื่นก็คือรายได้ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับรายได้หลักนั่นเองนะครับอย่างที่พี่บอกแล้วเมื่อกี้เนี่ยรถที่พี่ขายรถยนต์เนาะได้กำไรหรือพวกขายที่ดินได้กำไรพวกนี้ครับก็เป็นรายได้อื่นนะอะไรอีกเงินปันผลลัพธ์ก็เป็นนะครับพวกปันผลลัพธ์ดอกเบี้ยรับพวกนี้มันเกิดจากการที่เราเอาเงินไปลงทุนในตราสารทุนตราสารหนี้ใช่ไหมครับเราก็จะได้ผลตอบแทนคือดอกเบี้ยรับปันผลรับซึ่งพวกนี้ทั้งหลายแหละเนาะรายได้อื่นๆเนี่ยพี่พูดเมื่อกี้เนี่ยนะครับจำพวกอะไรครับปันผลลัพธ์ดอกเบี้ยรับเกิดจากการลงทุนถูกไหมครับคือเกิดจากเงินลงทุนของเรานั่นเอง ตรงเนี้ยเงินลงทุนเนื่องจากเงินลงทุนเป็นสินทรัพย์ถูกไหมครับก็เดี๋ยวน้องก็ไปเรียนละเอียดขึ้นเนาะในขั้นกลางหนึ่งทีนี้ในฝั่งของค่าใช้จ่ายเนี่ยครับก็จะแบ่งประเภทได้เหมือนกันซึ่งถ้าเป็นถ้าเป็นธุรกิจแบบพูดถึงภาพรวมแล้วกันเนาะถ้าเป็นธุรกิจที่มันมีสินค้าเนี่ยครับประเภทแรกคือตัวต้นทุนขายต้นทุนขายเนี่ยก็คืออาจจะเรียกว่า cost of goods sold นะครับ COGS หรือบางที่เขาจะเรียกเขา cost of sales ก็ได้นะครับเหมือนกัน ตรงเนี้ยเป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องสินค้าโดยตรงเนาะซึ่งจะมีเฉพาะอะไรครับธุรกิจที่เป็นซื้อขายสินค้าหรือผลิตซึ่งได้เป็นซื้อขายสินค้าเนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันแล้วในคลิป EP ท้ายๆนะครับส่วนผลิตเนี่ยเดี๋ยวน้องไปเรียนในบัญชีต้นทุนนะครับตอนปี2เทอม1เนาะ cost of sales เป็นต้นทุนที่เกี่ยวกับกับตัวสินค้านะครับขณะที่ตัวอื่นเนี่ยถ้าเป็นธุรกิจบริการเนี่ยก็จะไม่มีตัวนี้ถูกไหมครับก็จะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานซึ่งค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเนี่ยจะเรียกชื่อหนึ่งได้ว่าค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารคือพูดง่ายว่าทำยังไงให้ขายได้นะครับเช่นเรามีไปจ้างนายหน้าเข้ามาอย่างเงี้ยในการขายนะครับหรือค่าขนส่งสินค้าในการที่จะกระจายไปให้ลูกค้าตรงนี้ครับก็เป็นค่าใช้จ่ายการขายถูกไหมค่าใช้จ่ายการบริหารก็เช่นจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานให้กับ CEO นะครับตรงนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายการบริหารไหมครับซึ่งตรงนี้ก็คือจะเรียกว่า selling เนาะ selling ก็คือค่าใช้จ่าย selling expense นะครับหรือว่าถ้าเป็นบริหารก็ administrative expense ซึ่งตรงนี้เนี่ยโดยปกติเราก็จะนิยมเรียกย่อๆนะว่า S&A S&A ไม่ใช่ S ไม่ใช่ S&P เนาะ S&A นะครับอ่าอะไรอีกครับที่เป็นค่าใช้จ่ายอันเนี้ยก็เป็นค่าใช้จ่ายในการขายบริหารซึ่งตรงนี้ครับตรงนี้เนาะตรงนี้มันจะถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายหลัก
นะครับเป็นเมนเขาเรียกเป็นเมน expense เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนอกเหนือจากเนี้ยมันจะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆแล้วเช่นดอกเบี้ยจ่ายเนาะตรงนี้อย่างที่พี่บอกแล้วเกิดจากการที่ทำไมครับเราไปกู้ยืมเงินมาหรือไม่ก็เราออกตราสารหนี้พวกหุ้นกู้เนี่ยครับจะเป็นเราต้องมีการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายให้กับเจ้าหนี้ถูกไหมครับinterest expense แล้วก็มีปันผลจ่ายด้วยถูกไหมครับปันผลจ่ายก็เป็นค่าใช้จ่ายถูกไหมใช่ไหมใครคิดว่าใช่เดี๋ยวก็ตอบในใจครับว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะพี่เพิ่งพูดเมื่อกี้นะปันผลจ่ายค่าใช้จ่ายใช่ไหมเอ่ยปันผลจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายเนาะเนี่ยเขียนอยู่ทนโทษเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายถูกไหมครับปันผลจ่ายเนาะเมื่อกี้ย้อนกลับไปประมาณสัก10 นาทีแล้วเนาะพี่พูดประมาณแบบ5 รอบเนาะหรือกี่รอบไม่รู้นะครับปันผลจ่ายไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเนาะคือถ้าปันผลจ่ายมันต้องไม่เป็นค่าใช้จ่ายนะครับถูกไหมเพราะฉะนั้นเนาะอย่าลืมเนาะถ้าเป็นฝั่งรายได้เนี่ยปันผลรับเนี่ยดอกเบี้ยรับเป็นรายได้อื่นถูกไหมครับแต่ถ้าฝั่งรายจ่ายเนี่ยต้องระวังเนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายเป็นแค่ดอกเบี้ยจ่ายถูกไหมแต่ดอกปันผลจ่ายไม่ใช่ถูกไหมครับอันนี้พี่ย้ำเนาะเพื่อได้เตือนสตินะครับปันผลจ่ายไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเนาะย้ำแบบย้ำนะครับย้ำมาสัก30-40 รอบเนาะอ่ากับอีกตัวนึงที่มีนะครับก็คือพวกภาษีเงินได้ซึ่งตรงนี้อย่าว่าแต่น้องเลยพี่เองก็ยังไม่ได้เรียนลึกๆหรอกนะครับไอ้ตัวนี้เราน่าจะได้ไปเรียนลึกๆในบัญชีภาษีอากรตอนปี 3เนาะซึ่งพี่เองก็ยังไม่ได้เรียนเหมือนกันแหละนะครับแต่เราก็จะได้เรียนแบบผ่านๆแหละเนาะไม่ใช่ผ่านๆสิเราจะได้แบบพวกเนี้ยถ้าเราเรียนณตอนนี้โจทย์ก็จะส่วนมากเป็นสมมุติมาให้เรามากกว่าแต่จริงมันจะมีดีเทลเนาะซึ่งพวกนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเรียนในตอนปี 3ซึ่งพี่ก็กำลังจะเรียนนี่แหละครับในอนาคตเนาะตรงนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายไปนะครับซึ่งเรื่องค่าใช้จ่ายต้นทุนเนี่ยครับมันจะมีแนวคิดค่อนข้างเยอะแต่เนี้ยเราเอาแบบดั้งเดิมก่อนเนาะซึ่งตรงเนี้ยครับเราสามารถที่จะไปเรียนลึกๆขึ้นได้เนาะต้นทุนที่เช่นต้นทุนขายพวกเนี้ยไปเรียนลึกขึ้นในต้นทุนนะครับถ้าเป็นพวกของอะไรครับผลิตเนาะไปเรียนลึกขึ้นในบัญชีต้นทุนตอนปี 2 เทอม 1หรือถ้าเป็นแนวคิดในการจำแนกต่างๆนานาเนี่ยมันจะมีแนวคิดอีกมากมายเนาะพวกแนวคิดต่างๆเนี่ยครับไปเรียนลึกขึ้นเนาะในบัญชีบริหารปี 2 เทอม 2อันนี้พี่เนาะแอบขายวิชานิดนึงไม่ใช่ขายวิชาสิโปรโมทโปรโมทว่าอันเนี้ยไปเรียนในวิชาบัญชีบริหารเนาะหรือบัญชีต้นทุนนะครับเอาล่ะทีเนี้ยก่อนพี่จะมาสรุปเนาะพี่มีคำถามนิดนึงครับเมื่อกี้ที่พี่บอกไปแล้วนะว่าซื้อรถเป็นเงินสดเนี่ยสงสัยไม่เอ่ยว่าทำไมซื้อรถเป็นเงินสดไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเนาะเพราะพี่บอกไปแล้วว่าอะไรครับค่าใช้จ่ายเนี่ยเนาะถ้าเอาตามนิยามเนี่ยคือการเพิ่มขึ้นของหนี้สินหรือการเพิ่มขึ้นของการลดลงสินทรัพย์การทำให้ส่วนเจ้าของลดลงถูกไหมครับแต่บังเอิญว่าเนี้ยไอตัวสินทรัพย์เนี่ยมันไม่ลดลงนะเพราะมีตัวเพิ่มตัวลดเท่ากันพอดีเป๊ะทีนี้ครับพี่อยากรู้นิดนึงว่าถ้าเราไม่ดูตามนิยามเนี่ยเราจะมีวิธีจำแนกยังไงครับว่าสินทรัพย์กับค่าใช้จ่ายเนี่ยอะไรเป็นสินทรัพย์อะไรเป็นค่าใช้จ่ายครับสังเกตเนาะถ้าเป็นสินทรัพย์เนี่ยครับอันนี้พี่ให้คีย์เทอมไว้เนาะสินทรัพย์เนี่ยความต่างก็คือเขาจะให้ประโยชน์ได้ในอนาคตแต่ขณะที่ตัวส่วนตัวอะไรครับค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือจะไม่มีประโยชน์ในอนาคตเนาะเช่นค่าน้ำเนี่ยครับน้องจ่ายค่าน้ำไปถูกไหมครับสมมติก็คือพูดง่ายๆว่าประโยชน์ก็จบไปถูกไหมก็คือมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อในอนาคตถูกไหมครับใช้ว่าหมดประโยชน์มันดูไม่ดีเนาะใช้คำว่าไม่มีประโยชน์แล้วกันหมดประโยชน์มันดูเหมือนแบบคำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่มีประโยชน์นี่คือคีย์เทอมเนาะความต่างของสินทรัพย์ค่าใช้จ่ายคือดูว่าเขาให้ประโยชน์ในอนาคตหรือไม่เช่นอย่างเงี้ยครับสมมุติว่าอะไรครับวัสดุเนาะวัสดุเนี่ยพี่ใช้วัสดุจนไม่มีวัสดุเนี่ยมันไม่สามารถใช้ต่อได้แล้วพี่ก็เลยตัดวัสดุเนี่ยทิ้งถูกไหมครับแล้วก็ตรงเนี้ยตัดทิ้งแล้วเป็นยังไงต่อก็รับรู้เป็นค่าใช้จ่ายนะครับก็จะเป็นคำว่าวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปเนาะที่บอกสมมติเนาะวัสดุพี่ลดลงเพราะพี่มองว่าเฮ้ยมันใช้ประโยชน์ต่อไม่ได้แล้วนะครับซึ่งการที่วัสดุสิ้นเปลืองลดลงเนาะ
มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับหนี้สินถูกไหมครับแต่สินทรัพย์ลดลงนั่นก็แปลว่าฝั่งขวาเนี่ยมันต้องมีตัวนึงที่ลดลงเนาะซึ่งก็กลายเป็นอะไรครับส่วนของเจ้าของที่ลดลงตรงนี้ก็เลยเป็นค่าใช้จ่ายนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นนี่เป็นคีย์เวิร์ดเนาะที่แตกต่างกันระหว่างตัวอะไรครับสินทรัพย์กับค่าใช้จ่ายแล้วตอนต้นเนี่ยที่พี่ย้อนกลับไปนิดนึงตอนต้นที่พี่พูดไปเลยเนาะว่าพี่แยกเป็น2 กลุ่มเลยครับกลุ่มแรกเนี่ย3 หมวดเนี่ยเราจะเรียกว่าบัญชีถาวรก็คือ permanent account ขณะที่ตัวอีกหมวด4หมวด5เนี่ยครับเราจะเรียกว่าเป็นบัญชีชั่วคราวนะครับน้องจะสงสัยว่าเพราะอะไรล่ะครับคำว่าบัญชีถาวรเนี่ยครับนึกภาพง่ายๆก็คือเขาจะมียอดเนาะเดี๋ยวพูดไปคำนี้จะงงนิดนึงสมมุติว่าพี่สามารถบอกได้เลยว่าณวันเนี้ยนะครับเช่นสมมติพี่บอกเนาะณวันที่31 พฤษภาคม 2567เนี่ยกิจการนี้มีสินทรัพย์นะครับ10,000 บาทมีหนี้สิน 8,000 บาทมีส่วนของเจ้าของ 2,000 บาทอย่างเงี้ยครับคือพี่สามารถบอกได้เลยว่าณวันนั้นน่ะมีเท่าไรนะครับตัวเลขมีเท่าไรเนาะซึ่งตรงเนี้ยครับพอพี่ผ่านวันนี้ไปปุ๊บงวดต่อไปสมมุติเนาะสมมุติว่า30 พฤษภาคมเป็นวันสิ้นงวดพองวดต่อไปปุ๊บตรง 18,000 2,000 เนี่ยครับพี่เองต้องเป็นตัวเลขที่ยกไปอยู่ถูกไหมครับอันนี้คือความหมายคำว่าบัญชีถาวรคือพูดง่ายๆว่าตัวเลขตรงเนี้ยมันจะยกต่อไปเรื่อยแต่ถ้าคำว่าชั่วคราวเนี่ยชั่วคราวก็แปลว่ามันจะเป็นสำหรับใน1 รอบหรือว่าใน1 period นั้นเท่านั้นเช่นพี่บอกว่าแล้วตั้งแต่เดือนวันที่1 มกราคมนี้นะจนถึงวันเนี้ย30 พฤษภาคมเนี่ยพี่มีรายได้ 50,000 บาทพี่มีค่าใช้จ่าย 30,000 บาทอย่างเงี้ยนะครับตรงเนี้ยพอถึงสิ้นงวดปุ๊บสมมติสิ้นงวดคือวันนี้เนาะตรงนี้ครับจะต้องถูกปิดแล้วปิดก็คือปิดไปที่อะไรครับพี่บอกแล้วรายได้ค่าใช้จ่ายเนาะเขาจะเป็นปิดไปที่ส่วนของเจ้าของถูกไหมที่พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเรียกว่าบัญชีชั่วคราวนั่นก็แปลว่าพอจบงวดนี้ปุ๊บงวดต่อไปข้อมูลตรงนั้นก็ไม่เกี่ยวแล้วถูกไหมครับนี่คือความหมายเนาะซึ่งเดี๋ยวตรงเนี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องพี่เชื่อว่าน้องจะเข้าใจมากขึ้นในคลิปต่อไปนะครับอันนี้พี่ให้ประเด็นตรงนี้ไว้ก่อนเนาะโอเคทีนี้นะครับเราขอมาสรุปกันดีกว่านะครับน้องว่าวันนี้เราพูดเรื่องอะไรไปบ้างเนาะเอาสรุปแบบค่อยๆไปนะครับวันนี้ที่เราพูดกันนะครับเป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญมากๆในทางการบัญชีการเงินเนาะก็คือเรื่องของผังบัญชี5 หมวดนะครับมีหมวดอะไรบ้างครับเรียงจาก1-5เนาะอันนี้ที่พี่ย้ำแล้วนะครับว่าเราห้ามสลับเลขหมวดนะครับต้องเรียงตามนี้เพราะมันเป็นกฎที่เขาวางไว้เนาะก็คือหมวด1สินทรัพย์หมวด2หนี้สินหมวด3ส่วนของเจ้าของหมวด4รายได้หมวด5ค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งแต่ละหมวดนิยามเขาคือสินทรัพย์เนี่ยเป็นทรัพยากรเชิงเศรษฐกิจถูกไหมที่อยู่ในควบคุมของเราซึ่งเป็นหัวใจเหตุการณ์ในอดีตโดยตัวนี้ครับเป็นตัวที่เรียกง่ายๆคือเราสามารถที่จะสร้างประโยชน์ได้ในอนาคตถูกไหมครับถ้าเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยจะเป็นสินทรัพย์ที่ทำไมครับเป็นพวกเงินสดและการที่เท่าเงินสดหรือไม่ก็เป็นพวกอะไรครับสินทรัพย์ที่เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ภายใน12 เดือนหรือภายใน1 รอบระยะเวลารายงานเนาะหรือไม่ก็ให้ประโยชน์ได้ภายใน12 เดือนนะพูดง่ายว่าให้ประโยชน์ได้ไม่เกินนานกว่านั้นนะครับเช่นอะไรบ้างเนาะเงินสดแลกกันที่เท่าเงินสดลูกหนี้การค้าสินค้าคงเหลือวัสดุใช่ไหมครับเงินลงทุนระยะสั้นรายได้ครั้งรับค่าใช้จ่ายล่วงหน้าพวกนี้ครับเป็นตัวอย่างคร่าวๆเนาะเป็นแค่ตัวอย่างนะครับยังมีอย่างอื่นอีกเนาะตัวอย่างของสินทรัพย์หมุนเวียนนะก็คือพูดง่ายว่าเห็นไหมพวกเนี้ยเงินสดก็เข้าแก๊ปพอดีลูกหนี้การค้าเนาะให้ประโยชน์ได้ไหมครับน่าจะแปลเป็นเงินสดได้ภายใน12 เดือนถูกไหมสินค้าคงเหลือนี่ถือไว้เพื่อค้านะครับวัสดุก็น่าจะให้ประโยชน์ได้ภายใน12 เดือนไม่เกินจากนั้นนะครับเงินลงทุนระยะสั้นเนี่ยอันนี้ก็คาดว่าน่าจะแปลงเป็นเงินสดได้ภายใน12 เดือนถูกไหมครับและได้ครั้งรับอันนี้ก็คาดว่าเราจะได้เงินสดภายใน12 เดือนถูกไหมค่าใช้จ่ายล่วงหน้าเราก็คาดว่าทำไมครับเขาจะให้ประโยชน์เนาะได้ไม่เกิน12 เดือนถูกไหมครับก็คือพูดง่ายว่าอายุการให้ประโยชน์เนี่ยมันไม่เกิน12 เดือนเนาะขณะที่สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับก็คือพวกเนี้ยมันจะไม่เข้าขายเมื่อกี้นี้เนาะพวกนี้ส่วนมากจะเป็นสินทรัพย์ที่เราจะเรียกอีกชื่อนึงว่าสินทรัพย์ถาวรนะครับ fixed assets เช่นเงินทุนระยะยาวนะครับก่อนที่เขาจะแปลงเป็นเงินสดกลับคืนไม่ได้เนี่ยอาจจะเกิน1 ปีถูกไหมครับเกิน12 เดือนไว้ง่ายที่ดินอาคารอุปกรณ์ PPE ตรงนี้พวกนี้อายุส่วนมากมันเกิน1 ปีอยู่แล้วถูกไหมครับสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนะพวกลิขสิทธิ์สิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าพวกนี้ครับก็อายุเกิน1 ปีอยู่แล้วโดยปกติถูกไหมครับซึ่งพวกนี้เนาะอย่างที่บอกแล้วสินทรัพย์เนี่ย
น้องก็ไปเรียนลึกๆขึ้นในขั้นกลาง1นะครับหนี้สินหนี้สินก็เป็นภาระผูกพันถูกไหมครับในการที่เราต้องโอนทรัพยากรเชิงเศรษฐกิจไปให้ซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับหนี้สินนี้ก็มีการจัดประเภทค่าสินทรัพย์เลยเช่นอย่างหนี้สินหมุนเวียนเนาะเช่นตัวอย่างอะไรบ้างเงินเบิกเกินบัญชีเจ้าหนี้การค้าเงินกู้ยืมระยะสั้นนะครับค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเนาะเงินปันผลค้างจ่ายรายได้รับล่วงหน้าพวกนี้ครับจะเป็นตัวที่ทำไมครับเราคาดว่าเราต้องไถ่ถอนคืนให้เขาเนี่ยภายใน1ปีเนาะขณะที่ถ้ามีเวลามากกว่านั้นเนี่ยก็จะเป็นหนี้สินไม่หมุนเวียนเช่นเงินกู้ยืมระยะยาวหรือหุ้นกู้นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็ได้ไปเรียนในลึกๆขึ้นในขั้นกลาง2นะครับเนาะส่วนของเจ้าของก็เป็นอันนี้ส่วนที่เสียคงเหลือในสินทรัพย์ของกิจการถูกไหมพูดง่ายว่าสินทรัพย์สุทธินั่นแหละสมมติที่พี่บอกแล้วสินทรัพย์10,000 บาทแต่1 บาทเนี่ยมันเกิดจากการที่เราไปกู้เข้ามา 8,000 แสดงว่าส่วนของเราจริงๆมีแค่ 2,000พูดง่ายคือตรงนี้ครับโดยหลักแล้วเนาะเราต้องเอาสินทรัพย์ของเราทั้งหมดเนี่ยสมมติถ้าเรามีหนี้สินเนาะเราต้องใช้คืนให้หมดก่อนแล้วส่วนที่เหลือนั่นแหละครับถือเป็นส่วนของเราอันนี้เก็ตภาพนะครับซึ่งส่วนเจ้าของเนี่ยถ้าธุรกิจมีการจัดตั้งแตกต่างกันนะครับชื่อเรียกก็จะแตกต่างกันในหมวดนี้นะครับและองค์ประกอบก็จะต่างกันด้วยเนาะถ้าเป็นธุรกิจเจ้าของคนเดียวนะครับก็จะเป็นส่วนของเจ้าของเนาะทุนใน A แบบนี้นะครับถ้าเป็นธุรกิจห้างหุ้นส่วนก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับทุนใน A ใน B ถ้ามีมากกว่า2คนก็เป็นใน A ใน B ใน C ก็ว่าไปนะครับแล้วก็มีกำไรจากทุนที่ยังไม่แบ่งส่วนถ้าเป็นบริษัทเนี่ยก็จะมี3องค์ประกอบหลักเนาะคือส่วนของเจ้าของที่นำลงทุนก็จะเป็นในเรื่องของทุนและก็ส่วนเกินมูลค่าหุ้นนะครับตรงนี้เนาะซึ่งยังไม่พูดลึกมากพูดคร่าวๆพอส่วนที่2คือกำไรสะสม RE นะครับส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของกำไรจากทุนบริษัทอื่นหรือที่เรียกว่า OCI ซึ่ง OCI อย่างที่พี่บอกแล้วเดี๋ยวไปเรียนในขั้นกลาง1เนาะเพราะตรงนี้มันมักจะเกิดจากตัวรายการสินทรัพย์ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม OCI เราเรียนขั้นกลาง1เนาะซึ่งอย่างที่บอกแล้วตัวหมวดส่งผู้ถือหุ้นเนี่ยครับทั้งหมดทั้งมวลเนาะเราจะได้ไปเรียนละเอียดในขั้นกลาง2นะครับในการบัญชีทั้งหมดเกี่ยวกับของผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับท้ายที่สุดนี้เนาะอันนี้พี่ขอตัดทิ้งจากซีรีส์ของเรานะครับเนาะถ้าเป็นของจุฬาก็เรียนบทที่10ขั้นต้นถ้าเป็นที่อื่นก็อาจจะแล้วแต่เราเอาไว้ในรายวิชาใดนะครับโอเคทีนี้ส่งเจ้าของนี่ถ้าเป็นทุนใน A เนี่ยเนาะมันเกิดจากการอะไรครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดจากการที่เขาเอาเงินทุนเนาะมาลงทุนเพิ่มไม่ใช่เงินทุนลงทุนเพิ่มขอไปครับเอาสินทรัพย์มาลงทุนเพิ่มเนาะหรือไม่ก็ถอนออกไปใช้ส่วนตัวหรืออะไรครับมีกำไรถ้ามีกำไรก็แปลว่าทุนเขาตรงนี้เขาจะเพิ่มถ้าขาดทุนก็แปลว่าทุนเพื่อลดถูกไหมครับขณะที่ตรงนี้พี่ข้ามไปถ้าเป็นส่วนผู้ถือหุ้นเนาะสมมติออกหุ้นเพิ่มนะครับตรงนี้ทุนก็เพิ่มถูกไหมครับหรือเรามีรายได้เพิ่มอย่างเงี้ยกำไรสะสมก็จะเพิ่มถูกไหมถ้ามีค่าใช้จ่ายกำไรสะสมก็จะลดใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูที่รายได้ค่าใช้จ่ายเนาะรายได้เนี่ยมันเป็นการเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์หรือการลดลงของหนี้สินอันเป็นผลทำให้ส่งเจ้าของเพิ่มขึ้นไม่รวมถึงเงินทุนจากผู้ถือสินเรียกร้องส่งเจ้าของกิจการก็แปลว่าตรงนี้ครับยกเว้นเนาะยกเว้นในกรณีที่ทำไมครับเราออกหุ้นไปแล้วเราได้เงินทุนมาอย่างเงี้ยครับตรงนี้ไม่ถือเป็นรายได้นะครับแต่กรณีอื่นเนี่ยเป็นรายได้เนาะเช่นเนี่ยให้บริการแล้วได้เงิน 10,000 บาทตรงนี้ครับสินทรัพย์เพิ่มขึ้นถูกไหมครับหนี้สินไม่เปลี่ยนแปลงถูกไหมเพราะภาระผูกพันเราไม่มีเพิ่มขึ้นแปลว่าตรงนี้ครับสมการจะดุลได้ก็ต่อเมื่ออะไรครับส่งเจ้าของเพิ่มขึ้นตามไปด้วยในตัวเลขเท่าๆกันถูกไหมแต่เนี้ยขายรถ1 ล้านบาทเพิ่มว่ามันขายในราคาที่มันไม่มีกำไรขาดทุนอะไรแปลว่าตรงเนี้ยสินทรัพย์เพิ่มขึ้น1 ล้านบาทเพื่อได้เงินสดมา1 ล้านแต่รถยนต์หายไป1 ล้านบาทเพราะงั้นก็สินทรัพย์เหมือนเดิมตรงนี้ไม่เกี่ยวกับฝั่งขวาเลยเห็นไหมครับตรงนี้ไม่เกี่ยวเนาะกู้ยืมเงิน10,000 บาทแสดงว่าอะไรครับสินทรัพย์เพิ่มขึ้น10,000 บาทถูกไหมแต่ตรงนี้มันไม่ใช่รายได้เพราะว่ามันเกิดจากการที่อะไรครับสินทรัพย์เพิ่มขึ้นตรงนี้แหล่งที่มามันมาจากหนี้สินเพิ่มขึ้นถูกไหมครับนี่ก็เลยเป็นที่มานะว่าทำไมสมการบัญชีนี้ก็เลยถูกต้องตามเหตุผลนะอย่างที่บอกให้ดูแหล่งที่มาสินทรัพย์เพิ่มขึ้นนั่นแหละมันเพิ่มขึ้นจากตัวไหนเพราะอะไรถูกไหมครับขายรถ1 ล้านบาทเหมือนกันแต่ตรงนี้สมมุติถ้ากรณีนี้มีกำไรเนาะแสดงว่าสินทรัพย์ได้เงิน1 ล้านบาทลดหายไป900,000 บาทแสดงว่าตรงเนี้ยสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น100,000 บาทนั่นก็แปลว่าตรงเนี้ยที่เพิ่มขึ้นมา100,000 บาทเนี่ยไม่ได้เกิดจากหนี้สินถูกไหมครับก็แปลว่าตรงเนี้ยมันต้องเกิดจากส่วนของเจ้าของแล้วตรงนี้ก็เลยเป็นรายได้เนาะซึ่งรายได้100,000 บาทตรงนี้คือกำไรนั่นเองถูกไหมครับการที่จ่ายเงินให้เจ้าหนี้ล่ะ10,000 บาทตรงนี้เจ้าหนี้ลดลงเนาะถูกไหมหนี้สินลดลง10,000 บาทแต่ทำไมครับสินทรัพย์ตัวเนี้ยลดลงถูกไหมก็แปลว่าตรงเนี้ยสมการมันดุลแล้วส่วนของเจ้าของก็ไม่เกี่ยวโอเคนะครับ
ซึ่งรายได้ก็แบ่งเนาะเป็นรายได้หลักก็คือรายได้ที่เกิดจากการดำเนินงานหลังกิจการ เช่นถ้าเราเป็นธุรกิจให้บริการเงี้ยรายได้หลักก็ต้องเป็นรายได้ค่าบริการถ้าเป็นธุรกิจผลิตหรือซื้อขายเงี้ยครับรายได้หลักต้องเป็นรายได้ค่าขายเนาะส่วนรายได้อื่นเนาะ other income เนี่ยหรือว่า miscellaneous ก็คือรายได้เบ็ดเตล็ดเนี่ยเช่นปันผลรับดอกเบี้ยรับหรือไม่ก็เป็นพวกอะไรครับอย่างเนี้ยกำไรจากการขายรถยนต์เนี้ยกำไรจากการขายที่ดินพวกเนี้ยก็จะเป็นรายได้อื่นนะครับซึ่งบอกแล้วปันผลรับดอกเบี้ยรับเนี่ยเกิดจากการที่ทำไมครับเราเอาเงินไปลงทุนถูกไหมครับปันผลรับลงทุนในตราสารทุนดอกเบี้ยรับลงทุนตราสารหนี้ซึ่งตรงนี้ที่บอกแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันในขั้นกลางหนึ่งนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยหมวดสุดท้ายเนาะหมวด5จะตรงกันข้ามกับรายได้การเพิ่มของหนี้สินหรือการลดลงของสินทรัพย์อันทำให้ส่วนเจ้าของลดลงแต่สุดท้ายที่บอกเนาะไม่รวมถึงการจ่ายให้กับผู้ถือสิทธิ์แล้วเราแปลว่าตรงนี้ครับปันผลจ่ายไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเนาะย้ำรอบที่35ปันผลจ่ายไม่ใช่ค่าใช้จ่ายโอเคนะครับแต่รายการอื่นเนี่ยที่เป็นเข้าแก๊ปเนี่ยเป็นการเพิ่มขึ้นของหนี้สินหรือการลดลงของสินทรัพย์อันทำให้ส่วนเจ้าของลดลงเนาะเช่นที่บอกแล้วแต่ค่าน้ำเป็นเงินสดสินทรัพย์ลดลงถูกไหมครับขณะที่หนี้สินเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนั่นก็แปลว่าส่วนเจ้าของเนี่ยก็ลดลงถูกไหมครับยังไม่จ่ายค่าน้ำสินทรัพย์ไม่เปลี่ยนถูกไหมครับเพราะเรายังไม่จ่ายเขาแต่เรามีค้างจ่ายเขาอยู่ซึ่งก็แปลว่าตรงนี้ครับค้างจ่ายก็เป็นหนี้สินที่เพิ่มขึ้นถูกไหมเพราะมีภาระที่ต้องจ่ายเขาขณะที่สินทรัพย์ไม่เปลี่ยนเนาะถูกไหมแสดงว่าตรงเนี้ยหนี้สินเพิ่มส่วนเจ้าของก็เลยลดมันก็จะดุลพอดีนะครับซื้อรถเป็นเงินสดอ่าสมมุติเนาะที่บอกลดเพิ่มขึ้นเงินสดลดลงอันนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับข้างขวาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะซื้อรถโดยยังไม่จ่ายเนาะเจ้าหนี้ค่ารถสินทรัพย์เพิ่มขึ้นหนี้สินเพิ่มขึ้นตรงนี้ก็ equity ก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับซึ่งตรงนี้ที่พี่บอกแล้วเนาะปันผลจ่ายเนี่ยเดี๋ยวน้องไปเรียนลึกขึ้นเนาะในขั้นกลาง2นะครับทีนี้การจัดประเภทเนาะโดยหลักเนี่ยเราจะนิยมจัดประเภทแบบนี้คือต้นทุนขายเนี่ยเป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับตัวสินค้านั้นโดยตรงซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปเรียนต่อในธุรกิจซื้อขายเนาะว่าต้นทุนขายหมายถึงอะไรนะครับแต่เน้นย้ำว่ามันเกี่ยวข้องตัวสินค้าโดยตรงเนาะซึ่งถ้าเป็นแนวคิดพี่บอกแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนลึกขึ้นเนาะในพวกบัญชีต้นทุนบัญชีบริหารตอนปี2นะครับเขาจะมีแนวคิดหลากหลายมากเลยเนาะขณะที่ตัวอื่นเนี่ยค่าใช้จ่ายการขายและบริหารเนาะถ้าพี่บอกแล้วก็คืออะไรบ้างนะครับค่าใช้จ่ายการขายที่ทำไงให้ขายสินค้านั้นได้เนาะค่าใช้จ่ายการบริหารก็คือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารนั่นแหละนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราจะเรียกชื่อหนึ่งว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะครับ operating expense เนาะดอกเบี้ยจ่ายบอกแล้วเกิดจากการไปอะไรครับเกิดจากการไปกู้ถูกไหมครับไปกู้แล้วต้องจ่ายให้เจ้าหนี้ตัวนี้ดอกเบี้ยจ่ายสุดท้ายคือภาษีเงินได้ซึ่งตัวนี้ก็พูดผ่านๆพอนะครับตัวว่าตรงนี้โจทย์เขาจะคิดเว้นให้อยู่แล้วนะครับโอเคเนาะแล้วก็สินทรัพย์ค่าใช้จ่ายนะพี่แยกให้นะครับว่าจุดแตกต่างเขาเนี่ย2ตัวนี้ค่อนข้างมีความคลับคล้ายกันถ้าสินทรัพย์ถ้าตัวนั้นรายการนั้นนะให้ประโยชน์เราในอนาคตเราจะเรียกเขาว่าสินทรัพย์แต่ถ้าเกิดสมมติเขาไม่ให้ประโยชน์กับเราในอนาคตหรือสินทรัพย์นั้นไม่ให้ประโยชน์แล้วเราก็จะตัดเขาทิ้งถูกไหมครับแล้วก็รับรู้เป็นค่าใช้จ่ายโอเคนะครับแล้วก็สุดท้ายเนาะที่บอกแล้วบัญชีนะสรุปแล้ว3หมวดเนี้ย3หมวดแรกเนาะเป็นบัญชีถาวรนะครับขณะที่2หมวดท้ายเนาะเป็นชั่วคราวถูกไหมครับเพราะเขาต้องถูกยกไปปิดเข้าที่หมวด3ถูกไหมครับโอเคนะครับเอาล่ะครับวันนี้ก็เป็นคร่าวๆทั้งหมดนะครับของเรื่องของผังบัญชี5หมวดนะครับซึ่งน้องๆเนี่ยพี่เข้าใจนะว่าถ้าเกิดสมมุติน้องคนไหนเพิ่งเรียนครั้งแรกนะครับอาจจะฟังแล้วงงพี่พูดอะไรเนี่ยนะครับก็อาจจะรบกวนถ้าเกิดยังไม่เข้าใจเขาอาจจะลองฟังซ้ำสักนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้เข้าใจทันทีในรอบแรกนะครับต้องอาศัยการแบบความคุ้นเคยกับเขานิดนึงเพราะว่าเรื่องเนี้ยพี่เข้าใจครับว่าเป็นเรื่องที่อาจจะค่อนข้างใหม่เนาะสำหรับบางคนหรืออาจจะไม่ใหม่ก็ได้อาจจะไม่ใหม่ก็ได้แต่ว่าแบบถ้าสมมติใครไม่เคยเรียนเนี่ยต้องใช้เวลานิดนึงสักนิดนึงนะครับในการทำความเข้าใจเนาะถ้าเกิดว่าใครเข้าใจได้ในรอบเดียวก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดมากนะครับถือว่าแบบก็ดีเลยถ้าเข้าใจได้ในรอบเดียวนะแต่ถ้ายังไม่เข้าใจมากก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถที่จะฟังใหม่ได้เนาะหรือว่าก็สอบถามพี่ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นพื้นฐานหลักนะที่พยายามแล้วในการที่จะไปเรียนบทต่อๆไปเลยซึ่ง EP หน้าเนี่ยก็ได้ใช้ต่อทันทีเลยแหละในเรื่องผังบัญชี5หมวดตัวนี้นะครับพี่ย้ำเลยนะตรงเนี้ยสำคัญมากๆสำคัญจริงๆเนาะเพราะตอนพี่เรียนจบขั้นกลาง1พี่ยังไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยนะครับโอเคเนาะซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราไม่รู้เรื่องเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากเลยในการเรียนบทต่อๆไปนะครับเนาะจำหมวดเขาให้ได้นะครับรู้นิยามเขาแล้วก็รู้ตัวอย่างรายการเขารู้ในการจัดประเภทรู้ว่าเขาแตกต่างกันอย่างไรเนี่ยครับตรงนี้เป็นเมนหลักเนาะที่พี่อยากให้เราได้ไปในวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว EP หน้าครับ EP 3เนี่ยเราก็จะมาพูดกันว่า
5หมวดตัวนี้ครับเขาจะไปโผล่ในงบการเงินตัวไหนบ้างอันนี้น่าสนใจแล้วงบการเงินเนี่ยที่เรารอคอยนะอาจจะได้เห็นแล้วว่างบการเงินเนี่ย5งบเนี่ยมีงบอะไรบ้างนะครับแล้วแต่ละงบเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปว่าใน EP 3นะครับรอติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าเกิดน้องเหมือนเดิมใครมีตรงไหนสงสัยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาด้านหรือว่าติชมยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเนาะ J Boost Boy ในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ